สวัสดีครับวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่ามาแปลกนิดนึงครับแต่มันคือโปรเจกต์ใหม่ของผมเองครับโปรเจกต์นี้ชื่อว่า Second Plan แผนสำรองครับผมที่มาของโปรเจกต์นี้นะครับก็คือว่ามีวันหนึ่งเนี่ยผมก็มานั่งคิดกับตัวเองแล้วก็ทบทวนดูผมก็อยู่ในวงการบันเทิงมาเกือบ10 ปีแล้วตั้งแต่ก่อนเรียนจบเลยแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงมาตลอดยังไม่มีโอกาสได้ลองสายอาชีพอื่นผมก็มานั่งคิดว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยวันหนึ่งผมอาจจะถึงจุดที่มันอิ่มตัวหรือสนุกน้อยลงผมก็เลยอยากหาแผนสำรองเอาไว้ครับในการที่จะวางเส้นทางการทำงานของตัวเองซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นมาครับผมแผนสำรองของผมก็คือว่าผมจะมาลองทำงานในสายอาชีพอื่นลองดูว่าเราจะไปได้ดีกับสายอาชีพนี้ไหมเราอาจจะคลิกก็ได้ว่าสายอาชีพนี้มันเหมาะกับเราจริงๆแล้วก็ได้ค้นพบตัวเองว่าเรามีความสามารถทางด้านนี้ซึ่งผมก็จะไปลองทำเป็นอาชีพต่างๆที่ตัวผมเองเนี่ยสนใจจริงๆและอาชีพแรกนะครับที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเราจะพอมีทักษะเป็นไปได้เนี่ยก็คืออาชีพเชฟที่เราใช้มันเซ็ต สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เสน่ห์ของโอมาคาเสะนะครับอย่างแรกเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของเออการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพวัตถุดิบชั้นดีแล้วก็แบบมีการเล่าถึงที่มาต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะรวบรวมมาเป็น1 คำเพื่อเสิร์ฟเราครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่เวลคัมเมนูก่อนนะครับในวันนี้ตัวนี้จะเป็นไข่ตุ๋นปลาเทอร์บอทนะครับจะเริ่มปรับลิ้นให้อุ่นก่อน ส่วนอีกพาร์ทหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องexperience ในการกินทางคอร์สมากกว่ามันคือเขามีวิธีการจัดวางลำดับคำว่าคำนี้ควรกินก่อนคำนี้ต่อไปคำที่3ที่4ควรจะเป็นอะไรแล้วก็รวมไปถึงวิธีการกินคำต่างๆเขาก็จะมีการเล่ามีขั้นเป็นตอนของเขา ในระหว่างที่เชฟกำลังเตรียมอาหารอยู่ผมขอเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับอุคิโอสักนิดนึงนะครับคำว่าอุคิโอเนี่ยจริงเป็นคำศัพท์ญี่ปุ่นโบราณแปลว่า living in the moment หรือว่าการใช้เวลาช่วงหนึ่งที่มีความสุขมากที่สุดเราก็เลยนำชื่อของร้านเราเนี่ยมาใช้กับบรรยากาศของร้านที่เราจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาก่อนคือเราจะเลือกที่จะซ่อนอยู่บนตึกเวลาจากนั้นพอหลังที่จะเปิดประตูลิฟต์ออกมาเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าได้ลืมนะครับลืมความเครียดลืมความเหนื่อยล้าจากการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ได้มา enjoy กับบรรยากาศที่เป็น private แล้วก็ enjoy กับอาหารที่สำคัญคือ enjoy กับคนข้างๆนะครับแต่วันนี้นั่งคนเดียวเดี๋ยว enjoy กับผมก่อนแล้วกัน ได้เลยครับ ขออนุญาต คือตอนเสิร์ฟมาก็น่าสนใจมากๆมันเป็นกล่องไม้แล้วก็แบบปิดอยู่เลยมันยังไม่เห็นข้างในแล้วพอวินาทีที่เปิดออกมาปุ๊บเขาตกแต่งมาสวยงามมากเหมือนมีหินมีดอกไม้จัดวางทุกอย่างที่มันแบบมันทำให้ออยสเตอร์ดูพรีเมียมอะ ตัวนี้จะเป็น Royal Oyster นะครับ มาจากแม่น้ำบริเตนนีประเทศฝรั่งเศสจริงๆมีเพร์ลด้านบนทั้ง3เพร์ลนะครับ จะมีอิกุระเพร์ลดาชิเพร์ลแล้วก็เลมอนเพร์ล ซึ่งปกติเอาจริงๆคือผมเป็นคนไม่ชอบกินหอยดิบเลยยากมากที่จะให้ผมกินได้แต่ว่าเมื่อกี้ลองกินดูแล้วแบบก็รู้สึกว่ามันโอเคตัวนี้จะมี4 ingredient ด้วยกันนะครับ จะมีอัญชันมะนาว ตะไคร้ แล้วก็พีชครับ ชิมาจิสโมกเนี่ยก็คือเหมือนเขาจะเอาเนื้อปลามาลมควันเข้าไปในโหลแก้ว ไม้ฮิคอรี่เป็นไม้ที่เขา famous ในการ smoke พวก American barbecue มีกลิ่นคาสกลิ่นไม้ค่อนข้างหอมมาจะเป็นเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์ให้กับชิมาจิ enjoy ครับ ที่ชัดสุดเลยคือมีกลิ่นแบบความเป็นเหมือนไหม้ของไม้อะเข้าไปในปลาแบบเต็มๆแล้วแบบกัดปุ๊บก็คือกลิ่นควันออกมาเลยทำให้เป็นซูชิแบบซูชิประดิบที่เราไม่เคยได้รับกลิ่นแบบเนี้ยและอันนี้กลิ่นมันชัดมากด้วยความที่มันแบบลมควันอยู่ในนั้นพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ย คราวนี้จะเป็นอาจินะครับหรือว่าปลาทูจากเมืองนางาซากินะครับทานซอสที่อินฟิวส์กับขิงเล็กน้อยจะมีกลิ่นขิงอ่อนๆเป็น refreshing bite นะครับ
ไป อันนี้คือเป็นปลาซิโคไดนะครับผมโรยด้วยบวยนะครับตัวนี้แล้วก็มีโรยเกลือ ตัวนี้จะเป็นเกลือลาวาครับเกลือลาวาจากประเทศไอซ์แลนด์เกลือลาวานี่คือเกลือที่ทำจากขี้เถ้าของลาวาจะมีโซเดียมที่น้อยทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมน้อยลงจากความเค็มเท่าเดิม หอมมาก นี่จะเป็นซิกเนเจอร์เมนูของร้านเรานะครับเราจะได้อินสปิเรชันมาจาก 2 เมนูด้วยกันระหว่างทาท่าของฝรั่งเศสกับทาท่าของญี่ปุ่น หรือว่าเนงิโทโร่ที่เราคุ้นเคยกัน โอ้สำหรับจานนี้คือชอบมากเลย ผมว่ามันเด่นที่น้ำราดครับน้ำราดเนี่ยก็เอาครีมชีสเนี่ยมาผสมกับนมถั่วเหลือง คือรู้สึกว่ารสเนี่ยพอมันไปอยู่กับปลาดิบแล้วมันออกมาแบบลงตัวมากเขาเหมือนเขาฟิวชั่นฝั่งฝรั่งแล้วก็ญี่ปุ่นรวมกันในจานนี้ พอคลุกเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวน้ำราดเนี่ยรสมันเด่นมากจนแบบมันเด่นออกมาเลยประมาณ 70%แล้วที่เหลือก็แบบเหมือนเป็นรสปลาดิบตามมาอะไรเงี้ยผมชอบจานนี้มากจานนี้เป็นจานโปรด ตัวนี้จะเป็นวายคอร์นนะครับ ก็คือจับจากธรรมชาติเลยไม่ได้ใช้จากฟาร์มก็เอามาลงเลยแล้วมันจะละลาย ชูโซโร่เนี่ยที่เขาบอกว่าให้พลิกแล้วก็ให้เอาลิ้นแตะตัวเนื้อปลาก่อน ตอนแรกก็นึกว่าเขาพูดเล่น พอเข้าปากเท่านั้นแหละเหมือนสายไหมอะฟิลสายไหมอะฟิลสายไหมว่าพอเราโดนลิ้นแล้วมันจะหายไปเองนี่ก็อย่างนั้นเลยอะโหนี่ดีมากแต่เบสคือคำนี้เนี่ยร้านนี้เขาเปลี่ยนสูตรครับให้มันต่างจากที่อื่น คือสามารถเอามาเสิร์ฟหลังชูโทโร่ได้ ซึ่งทำให้มันมีรสชาติเอกลักษณ์ที่ไม่แพ้ชูโทโร่เลยสามารถเสิร์ฟหลังได้ ก็ออกมาโอเคครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันผมยังชอบชูโทโร่มากกว่าแล้วฟิลละลายมันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะมันอร่อยด้วยเนื้อของมันเอง หลังจากกระหน่ำของดิบมา ทีนี้เขาก็มาตัดด้วยของสุกแหละก็คือเป็นโฮตาเตะย่างแล้วก็โรยด้วยไข่ปลาแล้วก็ไปห่อสาหร่ายที่ย่างพัดไปพัดมาบนเตาถ่าน ถ้าไม่เกรงใจคือเบิ้ลไปแล้วเมื่อกี้คือเป็นคนชอบโฮตาเตะอยู่แล้วแล้วพอมันแบบมาย่างเกรียมๆหอมเตาถ่านหน่อยปุ๊บรวมกับสาหร่ายไข่ปลาคำนี้คือ10 เต็ม 10สำหรับผม ตัวนี้เป็นเกลือสาหร่ายของไอซ์แลนด์ครับ รับรองได้ว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนคำนี้ทานหลับตาเห็นทะเลเลยครับ ก็ไม่กล้ารีวิวมากสำหรับอันนี้เพราะว่าไม่เซียนอูนิไม่เชี่ยวชาญเรื่องอูนิเลย คือผมรู้แค่ว่าอันเนี้ยกินแล้วแบบกับกินแล้วแบบโอเค ซึ่งอันเนี้ยของร้านนี้ก็อยู่ในระดับที่มันโอเคแหละปึ๊บกินไปไม่ได้รู้สึกว่าดื้อหรือแบบไม่อร่อยอะไร อันนี้ต่อมาตัวนี้จะเป็นเมนคอร์สในวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นข้าวมันปูนะครับเราได้อินสปิเรชันมาจากข้าวมันปูของญี่ปุ่น แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือเราได้นำตัวมันปูซูไวเนี่ยที่ปกติจะนำมาคลุกกับข้าวเนี่ยเรานำมาทำเป็นเทคนิคของฝรั่งที่เรียกว่า reduction นะครับ คือปกติมันจะเขียวเข้มกว่านี้ถูกไหม มันจะเป็นแบบแห้งๆนะครับสีน้ำตาลแห้ง อ๋อ ๆคำนี้คลุกแล้วก็ทานได้เลยครับ enjoy เอามันปูมาทำเฉพาะแล้วก็โปะด้วยปูม้าของไทยเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นฟิวชั่นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบหรือว่าผมถูกกับฟิวชั่นก็ไม่รู้ คือเนื้อปูก็ดีครับ แปลกใจตรงที่ว่าเฮ้ยนี่ปูของประเทศไทยนะ ซึ่งพอคลุกกันแล้วเนี่ยทุกอย่างลงตัวมาก ข้าวมันนุ่มน้ำราดก็หอมปูก็ดี เดี๋ยวจะเป็นนิกิริสุดท้ายในคอร์สนะครับนี่เป็นหนึ่งในซิกเนเจอร์ของเราเลยอันนี้เราให้ทานตอนที่ยังอุ่นๆอยู่นะครับ ออกตัวว่าชอบกินปลาไหลอยู่แล้ว ส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับข้าวปั้นหน้าปลาไหลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นซอสที่เขาราดด้วยซึ่งซอสเขาก็ลงตัวออกมาก็มีรสที่แบบเอกลักษณ์แล้วก็ติดลิ้นน่ะแล้วก็พอมันอยู่กับปลาไหลก็ไปได้ดี อันนี้ผมก็รู้สึกว่าคำนี้อร่อย ตัวนี้จะเป็นซุปหัวกุ้งทานคู่กับเนื้อปลาเทอร์บอทนะครับเนื้อปลาเทอร์บอทเนี่ยคือตัวที่ คำแรก ใช่ อยู่บน ที่ ไข่ แอบ ตุ๋น มันอยู่บนไข่ตัวนิดเดียว ลองเลยแล้วกันนะครับ enjoy ครับ
นี้ก็จะเป็นคอร์สสุดท้ายในวันนี้ครับเป็นขนมหวานของเราตัวนี้จะเป็นโฮมเมดไอศครีมเป็นไอศครีมโฮจิชะนะครับส่วนด้านล่างจะเสิร์ฟเป็นช็อกโกแลตซิงเกิลออริจินช็อกโกแลตซิงเกิลออริจินเนี่ยคือช็อกโกแลตที่มาจากคาคาโอแค่ประเภทเดียวตัวนี้มาจากซีบาวาเล่ของประเทศโดมินิกันรีพับลิกนะครับแล้วก็ทานคู่กับโฮมเมดครัมเบิลมาทานด้วยกันได้เลยครับ ของหวานคือดีมาก อันนี้ไม่ชอบกินของหวาน แต่ของหวานที่นี่คือดีมาก มันเป็นไอศครีมโฮจิชะ แล้วก็มีช็อกโกแลตอะไรนะ อะไรของเขา แต่พอตักเป็นคำปั๊บแล้วก็ลงตัวมาก รับรองว่าถ้าคนโอเคกับของหวานผมว่ากินเนี่ยอันนี้ยังไงก็ชอบ เพราะว่ามันเป็นโฮมเมดด้วยเขาทำเอง ก็สำหรับโอมาคาเสะที่นี่ผมว่าเขาจะเหมือนมีแนวญี่ปุ่นเป็นแกนกลางครับ แล้วก็มีความฟิวชั่นความเป็นไทยเข้ามาฟิวชั่นฝรั่งเข้ามา ซึ่งถ้าใครชอบแนวเนี้ยผมว่าน่าจะชอบร้านนี้เหมือนผมเป็นคนชอบแนวฟิวชั่นหน่อย ถ้าไปแบบโอมาคาเสะที่มันแบบปัดดิบล้วนๆอะไรอย่างนี้เราจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อร่อยมากเลยทุกอันเลยครับ วันนี้เนี่ยอยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นเด็กฝึกงานก็ได้กับเชฟบาสหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับผมยินดีมากครับ เรามาเอาประสบการณ์มาเอาความรู้ด้วย แล้วก็ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้จริงๆอ่ะมันให้มองว่าเราเป็นเด็กเหมือนเด็กฝึกงานดีกว่า ก็ตอนนี้ในฐานะที่มาร์ชยังเป็นลูกค้าอยู่นะครับก็ขอปิดคอร์สก่อนแล้วกันยังไงก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้อันนี้ก็โตเซมัส ขอบคุณมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันหลังครัว ได้ ไม่แต่ดีแล้วนะ เดี๋ยวไปวอร์มมือรอผมเชื่ออย่างนั้นว่า DNA ที่มียีนมาอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราแบบหยิบจับอะไรได้ง่ายและเรียนรู้ไวบทเรียนแรกก็เริ่มกันที่คิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเชฟซูชิก็คือมีดครับมีดแร่ปลาเนี่ยเขาก็แตกต่างจากมีดทั่วไปอยู่แล้วมันต้องเป็นมีดที่ทำมาจากเหล็กพิเศษ นี้จะเป็นมีดเขาเรียกว่ายานากิเป็นมีดแร่ปลา สำหรับเล่มนี้เนี่ยมันมีรอยสลักชื่อไว้ด้วย อ๋อตัวนี้สั่งให้เขาทำเป็นสลักชื่อครับ อันนี้เขียนว่าบาสคุง บัสคุงบัสสึ บัสสึบัสสึ แล้วก็จะมีเดบะเล่มใหญ่ก็จะสลักชื่อเหมือนกัน เยบะ เดบะ เดบะนะครับยานากิเดบะ ตัวนี้จะได้ปลาตัวใหญ่ เดบะเล่มเล็ก อ๋อเดบะเล็ก ซึ่งอันนี้มันก็ต้องเป็นของส่วนตัว ส่วนตัวครับผม แล้วก็ปกติเนี่ยเขาไม่ให้จับกันด้วยนะ คือเจ้าของมีดเนี่ยเจ้าของเซตที่มีชื่อบนสลักเนี่ยจับได้เท่านั้น แต่ว่าพี่บาเขาก็ใจดีแล้วประเด็นเนี่ยคือผมถนัดซ้ายพี่บาถนัดขวาใช่ไหม มีครับตอนนี้ผมเตรียมมีดทางซ้ายมาให้ โชคดีมากที่ร้านเขามีคนใช้มือซ้าย คือมีดซูชิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วซึ่งตัวเนี้ยจะมีคมแค่ด้านเดียว ถ้าคนถนัดขวาก็จะมีคมที่ขวาก็จะสังเกตว่าด้านคมก็จะอยู่ทางซ้าย อ๋ออาหารนี้ผมเริ่ม ครับ เห็นภาพแล้ว จะมีร่อง อ๋อ โค้งรับโค้งรับ โค้งรับนิ้วเรา โค้งรับนิ้วไม่ให้นิ้วเราเจ็บ อ๋อ ใช่แล้วก็ใช้นิ้วกลางสอดเข้าไปครับแล้วก็กำให้แม่นแล้วก็ใช้นิ้วชี้ กว่าเชฟเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นขึ้นมาจับมีดแล้วขึ้นปลาแล่ปลาได้เนี่ยคือแบบเป็นหลักแบบ10 ปีอะอย่างพี่บาสนี่ก็โอ้โหหลายปีมากกว่าจะได้เขาบอกเขาต้องล้างถูพื้นล้างผักอยู่หลายปีมากๆ กว่าจะได้เริ่มมาใช้มีดคือมันความรู้สึกเหมือนซามูไรเลยอะแบบที่ต้องมีอาวุธคู่กายประจำตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีผู้ช่วยเชฟอยู่ในครัว จริงๆผมว่าสำหรับผู้ช่วยเชฟในมุมผู้ช่วยเชฟมันก็คือเหมือนเป็นการฝึกกันแหละฝึกฝีมือฝึกต่างๆ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้กับเชฟดูว่าเฮ้ยฝีมือคนนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้รวมไปถึงเขาพิสูจน์ไปถึงว่าผู้ช่วยเชฟเนี่ยเขามีธรรมเนียมว่าเขาต้องทำอาหารกลางวันเนี่ยให้เชฟบาสกินด้วยในแต่ละวันเพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่มีฝีมือวันที่ไปเนี่ยเขาทำสุกี้เป็นชาบูเป็นเอาหม้อสุกี้มาแล้วก็มีน้ำซุปที่เขาทำเองมีเนื้อหมูที่เขาเอามาแล่เอามาบดเองใช่ไหมแล้วก็น้ำจิ้มที่เขาเอามาปรุงเองซึ่งเอาจริงๆนะผมมีโอกาสกินด้วยอันนี้แล้วมันเป็นสุกี้ชาบูที่
คำแรกที่กินเข้าไปจิ้มน้ำจิ้มโอ้โหเบอร์นี้เลยเหรอคือสำหรับแบบของต่างเขาก็ต้องเลือกอย่างดีแล้วก็แบบเหมือนผู้ช่วยเชฟก็ต้องพยายามเอาชนะใจพี่บาสให้ได้อะในรสชาติอาหารที่แบบจะทำให้พี่บาสกินน่ะแต่ผมอยากรู้ผลน่ะคือถ้ามันมาเบอร์เนี้ยผ่านเนอะ พี่บาสจะให้ไปแล่ปลาเลยอยู่ดีก็มาเบอร์นี้แบบเตรียมปลาไว้แล้ว จะเข้าไปแล่มาไปเลย ตัวนี้จะเป็นปลาจิโกไดนะครับปลาอาจิครับแล้วก็มีหอยเชลล์โฮตาเตะ คล้ายๆปลาทูนะคล้ายปลาทู ตัวนี้จะเป็นสเปิร์มปลาคอสหรือว่าทาระชิโรโกะเป็นวันต่อวันจริงๆแล้วเราสั่งไปตั้งแต่คืนนี้ก่อนเที่ยงคืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าส่งตรงมาถึงญี่ปุ่นสั่งตรงมาถึงญี่ปุ่น แล้วก็ใส่น้ำเป็นตู้มาเลย ใช่ตัวนี้จะเป็นน้ำทะเลครับ อ๋อ จะมาพร้อมกับปลาไหล ตัวนี้ก็จะมีที่หนึ่งก็คือดูของเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างของหน้าตา แล้วก็ดูเรื่องคีบแต่นี้เอาออกไปแล้วครับอันนี้เพื่อที่จะรักษาคุณภาพของปลาแล้วก็จับดูเนื้อดูอะไรอย่างเงี้ยว่าแน่นๆไหม คือชีวิตเขาเริ่มตั้งแต่คืนวันก่อนหน้านั้นแล้วแหละของวันต่อไปเนี่ยสั่งปลาปุ๊บเที่ยงเราก็ต้องมาแล้วมาเช็คของว่าอันนี้เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็มันเป็นปลาญี่ปุ่นอะแล้วปลาบางชนิดมันก็ไม่มีในไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยคือจะมีคล้ายๆเป็นคนไปประมูลปลาที่ตลาดญี่ปุ่นเลย ซึ่งเวลาญี่ปุ่นเนี่ยมันบวกกับเรา2 ชั่วโมงใช่ไหมสมมติเขาบอกว่าเขาเริ่มประมูลปลากันประมาณแบบตี 1คนที่อยู่ที่ตลาดเนี่ยเขาก็จะทยอยถ่ายรูปส่งมา เหมือนพี่บาสก็ต้องพรูฟว่า เอ้ยเขาบอกว่าเขาดูปลาจากโง่เฮงที่เขาบอกไง เฮ้ยเขาจะรู้แล้วว่าไอ้นี่หนุ่มไอ้นี่แก่แล้ว แล้วคนนั้นเนี่ยก็ต้องไปประมูลปลาจากญี่ปุ่นแข่งกันมา จนได้มาปุ๊บเขาก็ขึ้นเรือส่งกลับมาถึงในวันต่อไป แต่ตัวนี้ต้องขอดเกล็ดก่อนนะครับ คือทุกอย่างมันเป็นศาสตร์หมดเลยแบบแม้กระทั่งการขอดเกล็ดเนี่ยคือเราจับมั่วๆไปมันก็มีวิธีการจับของเขาเอานิ้วค้ำคลีบไว้ แล้วก็ต้องลูบด้านนี้ ต้องใจเย็นอะถ้าจับแรงปุ๊บปลาก็จะช้ำถ้าจับใจร้อนปุ๊บเกล็ดก็จะขอดไม่ครบอะไรเงี้ย ความเร็วและความไวก็สำคัญนะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาปลาออกมาจากตู้แล้วเนี่ยไม่ให้มันอยู่อุณหภูมิข้างนอกมากเกินไป อันนี้เราล้างเพื่อเคลียร์เกล็ดให้ออกหมดเลย ออกทั้งหมดไม่มีอะไรมาก เรามาเริ่มแร่เลยดีกว่า ตัวหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่คำครับพี่บาท ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 6-7 คำ หนึ่งด้วยความที่วัตถุดิบมันราคาสูง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นอาหารที่แบบต้องใช้ความสวยงาม คือส่วนประกอบของเนื้อปลามันก็ต้องออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรเงี้ยพี่บาทตอนแรกเขาก็แบบแล่แทบจะติดกระดูกเลยคือแบบ คือเอาเนื้อเก็บหมดเม็ดอะเนื้อให้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอจำได้เลยวินาทีที่เขายกก้างปลาขึ้นมาส่องไฟอะคือแสงยังทะลุมาได้อะ ส่วนเนื้อที่มันเป็นรอยต่อ ครับ เราต้องเอารอยต่อเนี้ยตรงกลางแล้วก็ค่อยๆล็อกไป ต้องใช้อุ้งมีดก็คือส่วนนี้ ก็กดดันแล้วก็อยากทำให้มันแบบออกมาโอเคที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่งสอบเสร็จอะแล้วมันแบบหมดแรงแล้วใช้สมองใช้ความตั้งใจใช้กล้ามเนื้อทุกมัดไปหมดแล้วก็เลยหมดแรงปุ๊บแล้วพอมีปลาไหลอีก โอ้ยมีเขาขึ้นปลาไหลได้คนเดียว แล้วผมจะอยู่ไว้ทำไม ผมขอเป็นคนดูแล้วกันอะไรเงี้ยก็ดูเขาขึ้นปลาไหล ลำตัวเขาจะมีลื่นๆ มีลื่นๆ ใช่มีลื่นๆ กินไม่ได้ ทานไม่ได้ครับมันจะคาวล้างเกลือ
ล้างเกลือเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็นำไปแช่กับสาเก อ่า ครับ โดยที่แช่สาเกเสร็จปุ๊บเราก็นำไปนึ่งครับ นึ่งอีกรอบ นึ่งอีกรอบหนึ่ง เรามาที่สเปิร์มใช่ไหมครับ ปลาเลยนะครับ ปลาทะละ ปลาทะละ ใช้ไก่ตัดจะมีเยื่อเป็น เขา ไส้อ่อน เขาเรียกสเปิร์มเพราะว่าอะไรครับ เขาเรียกสเปิร์มจริงๆมันอยู่ข้างในเป็นการสะสมของไขมันช่วงฤดูหนาว คือมันคือสเปิร์มที่มันอยู่ในถุงอะไรสักอย่างของจากปลาคอตเนี่ยแหละ คืออันนี้ไม่ได้ลามกนะ แต่ว่ากลิ่นทุกอย่าง มัน100%โฮตาเตะเราก็จะเลือกใช้ที่แบบสดแกะมาแล้วจากทางญี่ปุ่นนะครับ อ๋อ เราจะเลือกเสิร์ฟแบบใช้แบบเป็นตัว อ่ะพอเราเตรียมวัตถุดิบฝั่งปลาเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ออกมาเรียนรู้ฝั่งข้าวมาที่สเต็ปต่อไปครับพี่บาสคือการตีข้าว ปาดตรงหน้าข้าวนะครับ คือเราจะไม่เอาก้นหม้อ ใช่เราจะไม่เอาบนหม้อครับ ตีเพื่ออะไรพี่ จะเป็นการผสมข้าวระหว่างข้าวกับน้ำส้มของญี่ปุ่น น้ำส้ม ใช่เพื่อที่จะไปปั้นข้าวซูชินะครับก่อนอื่นก็เอาตัวน้ำส้มที่เราทำไว้แล้ว คือด้วยความที่ญี่ปุ่นอะข้าวญี่ปุ่นมันจะมียางข้าวมันทำให้เกาะกันอยู่แล้ว แล้วพอมันผสมซึ่งมันเป็นพันธุ์ข้าวด้วยนะ คือพันธุ์ที่ร้านที่เขาเลือกมามันก็จะเป็นพันธุ์ที่มีแบบยางข้าวเยอะทำให้ข้าวมันเกาะกันแล้วก็นุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็พอชิมปุ๊บอะโหรู้สึกว่าข้าวเขาแบบมันนุ่ม แล้วก็มันเคี้ยวแบบกำลังดีอะ ร้านโอมากาเสะก็แข่งกันตรงที่ข้าวนี่ด้วย ต่างกัน ต่างกัน ตีไปสักพักหนึ่งจนข้าวทั่วปุ๊บก็ไปลงในถังเก็บข้าวเพื่อพักไว้โดยมีผ้ารองอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ข้าวมันแข็งเด็ดขาดครับถังที่ตีนี่คือ จะเป็น มันต้องเป็นเฉพาะ ไม้ฮิโนกิเหมือนกัน มันก็คือไม้ตัวเนี้ยจะมีน้ำมันอยู่ในตัวไม้แล้วก็เป็นไม้ท่อนเดียว ที่ญี่ปุ่นเขาจะเอามาทำเป็นเขียง เป็นหม้อข้าว เป็นที่ตีข้าว เป็นที่พักข้าว อ๋อคือมันเป็นไม้ที่มีน้ำมันอยู่ มีน้ำมันแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เฮ้ยซีเรียส ใช่ครับถ้าเราสังเกตดูดีๆ ถ้าเดินเข้ามาตอนแรกๆ จะได้กลิ่นไม้ก่อน ของตัวนี้ ใช่ กลิ่นจากไม้เนี่ยมันก็จะทำให้ซูชิเนี่ยอร่อยขึ้น เพิ่งรู้ว่าเขียงก็มีผลต่อรสชาติอาหารกับกลิ่นครั้งแรกก็วันนี้ แล้วพอถามถึงราคาครับ6 หลัก ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการปั้นข้าวซูชิไม่ใช่แค่ข้าวกับปลา ครับ แต่เราจะปั้นข้าวเพื่อให้ปลากับข้าวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องชุบน้ำที่มือเพื่อไม่ให้มือ ผมล แห้ อง ง ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ครับตบเพื่อให้รู้ว่าพร้อมแล้ว แต่พอนิดหน่อยเพื่อที่จะเวลาถ้าน้ำเยอะไปเนี่ยจะทำให้ข้าวแฉะ โอเค แต่ว่าถ้าแห้งไปจะทำให้ข้าวติดมือ หลังจากนั้นให้กุยข้าวนะครับ ใช้นิ้วครับใช้นิ้วนะครับครับ เกี่ยวข้าวหลวมๆข้าวอยู่ที่ประมาณ 10-12 กรัม จากนั้นใช้มืออีกด้านหนึงครับ วางลงไปครับวางลงไป จากนั้นบีบนิ้วโป้งกดนิดหน่อย ใช่ครับ จากนั้นทำอีกทีหนึ่ง ที่กันไม่ได้ ไม่ได้ ต้องถูกไหมครับมันชิมครับ ต้องชิมด้วยเหรอครับ ชิมด้วยครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าอุณหภูมิที่เรา มือของเรา ว่าผมน้ำเยอะไปหน่อยผมน้ำเยอะมาก น้ำเลยอ่ะ ครับ เหมือนข้าวต้มอ่ะ การกำข้าว แน่นไปไหมหลวมไปไหม ของผมแน่นไป
ถ้าแน่นไปแสดงว่าต้องคลายกว่านี้หน่อย ตอนเขาเป็นเชฟฝึกหัดใหม่ๆเนี่ยอาจารย์เขาก็หั่นนี่เลย หั่นหัวไชเท้าปักเป็นคำประมาณเขาปั้นซูชินี่แหละก็ฝึกท่าทางในการแบบปั้นไปให้กล้ามเนื้อมันจำว่าแบบเนี่ยคือน้ำหนักที่ถูกแล้วก็แรงกดที่พอเหมาะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาฝึกเขาปั้นจนหัวไชเท้าดำ ครับ เฉียงประมาณ 45 องศานะครับ ใช้ระหว่างกลางมีดนะครับ ความหนาก็อยู่ประมาณที่ 1 เซนลากพอมาถึงใกล้สุดปลายมีด ขึ้น ตั้งมีดขึ้นแล้วก็จับ หนังปลาเล็กน้อยเพื่อเวลาเคี้ยวเข้าไป จะรู้สึกว่าเคี้ยวง่ายขึ้น น้ำหนักมือแต่ให้ออกความคมของมีด ครับ ไม่ต้องกดครับ ลากค่อยๆลากใช่ครับ แล้วก็ตั้งมีดขึ้น บางไปไหมครับ ครับ เปิดหน้าได้ดีครับ เปิดหน้าได้ดี รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเต็มแล้วกลับบ้านก็ได้ทักษะใหม่ แต่พี่บาสและทางร้านเนี่ยยังอุตส่าห์จัดหาลูกค้าพิเศษมาอีก เดี๋ยววันนี้ทางร้านเรานะครับเราก็จะมีนัดลูกค้าไว้แล้ว เป็นลูกค้าโอกาสพิเศษ เป็นลูกค้าพิเศษ เป็นลูกค้าพิเศษให้ สั่นเลยแล้วมือถือไอ้กล่องปลาอยู่กล่องปลากล่องข้าวเนี่ยพอเปิดประตูมาปั๊บคนกลางเนี่ยหนักเลยเชฟบ้าน น่าเครียดมาเลย แล้วพออีกคนซ้ายมือผม อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าของร้าน โอเค ก็เริ่มคอร์สกันเลย ผมเชฟมาวันนี้จะดูแลทุกคนนี้ อันนี้ก็สถานที่เก่านะครับ แต่ว่าเป็นเชฟรับเชิญพิเศษ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกเลย มันเครียดมันคุยไม่ออกอ่ะ มันไม่รู้จะคุยอะไร คือเราแบบโฟกัสก็โฟกัส แล้วพี่ก็กดดันไง ให้ผมคุยกับลูกค้าอยู่นั่นน่ะ คุยไม่ออกตื้อไปเลย คุยได้แค่แบบวันนี้อากาศเย็นนะ แล้วแบบเป็นเรื่องซิมเพิลน่ะ ที่แบบออโต้ไพลอตอ่ะ คุยไป อยากไหม แค่นี้5 วิเพราะที่เราเจอมาประมาณหลักวินาที คำแรกผมกดไปเกือบ10 นาที นี่ครับจ้าแล้วผมหนักใจตอนเวลาพี่บาสเคี้ยวอะ ข้าวเยอะแล้วก็แน่นไป ครับ อ่า ต้องลดข้าวลงมา ลดข้าวลงมาได้ครับ ก็รู้สึกแฉะๆนิดนึงค่ะ แล้วก็รู้สึกข้าวกับปลายังไม่ได้แบบเป็นเหมือนกัน คำที่สามน่าจะดีกว่าคำแรกๆนะคะ บอกแล้วต้องอาจารย์คนที่3พี่บาเชบ้าบอกยังไม่ดี ใช่ไหมจำได้ว่ายังไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยโอ้แป้วแหละ แล้วเดี๋ยว
ดี๋ยวต่อไปจะเป็นชิมาจินะครับที่เมื่อกี้มาสเพิ่งสโมกไปจะเป็นไม้ดิคอรี่นะครับเป็นไม้ที่เขาสโมกกับพวกอเมริกันบาร์บีคิว แรกอบอุ่นครับ ข้าวเปียกไปไหม เข้าโอเคแล้วนะดีกว่าคำที่แล้วอีกค่ะ จริง ดีนะคะอร่อยหอมกลิ่นสโมกแล้วก็รู้สึกแบบมีความเป็นซูชิมากขึ้น สวยครับรูปทรงสวยครับนี่คือคำแรก ครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่า คือเขาเคี้ยวไม่เหมือนคนปกติอะพี่ถ้าพี่ได้เห็นนะ คือปกติก็เคี้ยวแบบถ้าเรากินใช่ไหม มันมีต่อมรับรสทุกรสใช่ไหม แล้วเขาก็พยายามเคี้ยวให้ไปทั่วแบบ ทุกต่อม เหมือนเช็คทุกส่วนทั้งข้าว ทั้งปลาทั้งความแฉะ แล้วก็เช็ครสเปรี้ยวรสเค็มรสอะไรให้ครบจนกลืน ดีครับ ดีกว่าคำแรกเยอะเลยครับ เป็นการพัฒนาที่รวดเร็วมาก ขอบคุณครับ ครับผมคำนี้ผ่าน ครับ เริ่มแบบภูมิใจเริ่มรีแลกซ์ปุ๊บข้าวก็อยู่ในระดับพอดีขึ้น ปลาก็เราเริ่มแล่ได้โอเคขึ้น ดีครับดีครับ โอเคไหมครับ โอเค ความแน่นของข้าว ได้ แล้วพอหมดคำที่ต้องแล่ปลากับปั้นแล้ว อันเนี้ยเหมือนสอบโจทย์ข้อเขียนเสร็จแล้วอะที่เหลือเป็นช้อยอะหอยสุกกำลังดีเลยค่ะ จานนะครับ อร่อยครับ อร่อย เข้ากันได้ดีนะ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นคำพิเศษของผม พิ นะ เศษ เชฟมาจุบางทีก็เลยขอเขาคิดมาจุซิกเนเจอร์ออกมา แล้ววัตถุดิบที่ผมติดใจที่สุดประทับใจที่สุดก็คือสเปิร์มปลาคอตพอปิ้งไปสักพักหนึ่งก็เสร็จแล้วเอาออกมาปึ้มแล้วก็วางอูนิมา4 ก้อนเน้นๆจึ๊บแล้วก็โรยด้วยคาเวียร์แล้วก็ตามสุดท้ายด้วยสไลด์เห็บทัฟเฟิลลงไปคำเนี้ยเอาจริงแพงหนักมาก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่เราเชื่อว่าของแพงคือของดีและอร่อย ไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะมาก แต่พอเราก็ลุ้นนะตอนเสิร์ฟเข้าไปปุ๊บแล้วแบบทุกคนกัดเข้าไปแบบหูมันก็แบบเหมือนทุกคนแบบดูพอใจกับคำนี้อะ ใส่กับอูนิก็อร่อยนะ วันนี้คอร์สพิเศษของผมก็จบลงแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้บริการทุกคน ถ้ามีโอกาสเนี่ยคงได้ทำอาหารให้ทุกคนใหม่นะครับจริงๆมันเป็นความโชคดีของผมนะที่ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ ซึ่งปกติมันแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่วันแรกเข้าไปเรียนรู้ทุกอย่าง จนได้จับมีดและสุดท้ายสุดคือปั้นเป็นคำและเสิร์ฟให้ลูกค้าจริงๆอะไรเงี้ยพอได้มาทำก็รู้เลยว่า ถ้ามุ่งจะมาทางนี้แล้วเนี่ยมันต้องไปให้สุดเลยนะ มันหันหลังกลับไม่ได้ สมมติเราเริ่มมา 5 ปีแล้วเราเพิ่งแบบขึ้นป่าได้ แต่เราจะจอดแค่นั้นนะโหเราจะกลับไปไหนก็ยาก จะไปต่อก็ต้องใช้ความอดทนนะ คนที่อยากจะเป็นเชฟทุกคนผมคิดว่าน่าจะมีโอกาส แต่ต้องรักในอาชีพนี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝึกฝนตั้งใจเรียนรู้ แล้วก็เสียสละไม่ว่าจะเป็นการตื่นขึ้นมาแม้กระทั่ง
จนถึงนอน ถึงกับฝันไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ข้างหน้ามันเป็นแบบแค่เหมือนแบบหัวสามเหลี่ยม ข้างหลังคือแบบบานงานทุกอย่างดีเทลอีก ไม่มีวันสิ้นสุดเลยอะสำหรับ second plan แผนสำรองเนี่ยที่ผมจะวาดแผนสำรองที่จะไปทำต่อหลังจากเป็นอาชีพนักแสดงก็คือเป็นเชฟซูชิเนี่ยผมยังไม่ตัดทิ้งนะคือผมรู้สึกว่าผมมีความตื่นเต้นระหว่างที่ทำแล้วก็ในพาร์ทที่เป็นนักแสดงผมค้นพบตัวเองว่าผมชอบที่จะเช็คฟีดแบ็กสำหรับผู้รับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยการเป็นเชฟซูชิมันมีดีกว่าการเป็นนักแสดงคือพอเราเสิร์ฟปุ๊บเราเช็คฟีดแบ็กเราเห็นเดี๋ยวนั้นเลยเพราะถ้าเขายิ้มอ่ะมันคือความสุขของเราเลยเพราะนักแสดงเราอาจจะต้องรอเวลาแบบละครออนซีรีส์ออนแล้วเขาก็ส่งคอมเมนต์มาถึงเราอะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดเชื่อมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพอมันมีแบบเนี้ยมันทำให้ใจเราพองโตครับก็สำหรับรายการ second plan แผนสำรองนะครับมันคืออีกทางเลือกหนึ่งของตัวผมเองเนี่ยที่อยากไปลองอะไรใหม่ๆเพื่อมันเป็นแผนสำรองของเราได้ในอนาคตจริงๆก็ถ้าใครชอบนะครับก็แล้วรู้สึกว่าได้เรียนรู้อาชีพต่างๆไปพร้อมกับผมเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe channel ของผมด้วยนะแล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอาชีพอะไรจะเป็นแผนสำรองของผมในวันข้างหน้าครับอีละใช่ปะเส ถูกไหมพี่วัดถูกไหม ต้อง อุ้ย รอไปก่อน โอ้ยผมเสียเนื้อไปเยอะมากเลย ขึ้นแบบปลาร้องแมวร้องไห้ กินไม่หมด เอาเราไม่ได้กินเนื้อกินไม่หมด ตะกี้ได้ยินเสียงซุบซิบเพราะวันนี้มีข้าวต้มแล้ว คุยกันหน่อยได้ไหมครับ ปล่อยธรรมชาติก็ได้ครับ ไม่ต้องกดดัน พูดง่ายครับ ยากนะ ตามองผมเลยไม่กล้าสบตาเลย ปั้นยังไงก็ได้ไม่ให้ล้มก็ดีแล้ว อันนี้ถือว่าไม่ลง เอียง เอียง เกือบล้ม เกือบล้ม